สวัสดีครับเชฟโจครับวันนี้มีเมนู Crispy Caramel Toast มาให้ลองทำกันครับจุดเด่นของเมนูนี้นะครับผมอยู่ที่ขนมปังที่มีความนุ่มแล้วก็มีความหอมน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นน้ำผึ้งจากดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟนะครับผมเป็นส่วนผสมในตัวเนื้อขนมปังก็จะมีความหอมแล้วมีความนุ่มเป็นพิเศษเลยแค่นี้ยังไม่พอนะครับเชฟยังทำเป็นบัตเตอร์ฮันนี่นะครับผมมาทาบนตัวขนมปังนะครับแล้วก็นำเข้าอบเราจะได้ขนมปังที่มีผิวกรอบแล้วก็หอมน้ำผึ้งด้วยยิ่งไปกว่านั้นนะครับเมนูนี้จะไม่ธรรมดาเลยถ้าเกิดว่าเราใส่รวงผึ้งลงไปด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นน้ำผึ้งในรวงผึ้ง 100% ตาบีเลิฟมาตกแต่งตัวขนมด้วยซึ่งขนมของเราเนี่ยจะมีไส้เป็นตัววิปครีมน้ำผึ้งเมื่อทานคู่กันทั้ง3ส่วนแล้วนะครับตัวขนมปังเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากเลยตัวไส้ก็เหมือนกันนะครับแล้วตัวรวงผึ้งเนี่ยเท็กเจอร์เขาจะคล้ายๆกับหมักฝรั่งนะครับทานคู่กันทั้ง3อย่างเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ลองทำกันมากเลยนะครับจะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับเรามาเริ่มทำส่วนของขนมปังกันนะครับซึ่งวิธีการทำนี้ก็คือเป็นวิธีการผสมแบบ all in ก็คือเราก็จะเททุกอย่างลงไปในหม้อเลยนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเริ่มจากแป้งขนมปังครับน้ำตาลครับผมแล้วก็ตามด้วยยีสต์ครับก็คือส่วนของแห้งลงไปก่อนน้ำตาลกับยีสต์คนละฝั่งกันนะอย่าให้มันปนกันจากนั้นก็ใช้หัวตีส้งตะขอนะครับตีให้ส่วนของแห้งเข้ากันด้วยความเร็วต่ำก่อนก็ได้ระหว่างที่เราผสมของแห้งนะครับเรามาดูส่วนของเหลวบ้างนะครับในถ้วยนี้ก็คือมีน้ำเย็นกับเกลือนะครับผสมรอไว้แล้วจากนั้นเราก็จะตีไข่ไก่นะครับแล้วก็ผสมลงไปไข่ไก่ก็คือใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับชั่งน้ำหนักตามสูตรมันอาจจะไม่ทั้งฟองนะครับแล้วแต่ขนาดที่เหลือก็เอาไว้ทานหน้าได้นะครับจากนั้นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ขนมปังสูตรนี้เนี่ยมีความหอมอร่อยเป็นพิเศษเลยก็คือน้ำผึ้งดอกลำไยเกรดพรีเมียมตาบีเลิฟครับเทผสมลงไปในส่วนนี้ได้เลยครับ1สูตรเนี่ยเชฟไม่ได้ใส่เยอะนะครับแต่ว่าขนมปังที่ได้เนี่ยก็คือมีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งมากๆเลยเพราะว่าน้ำผึ้งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเกรดแบบพรีเมียมเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เยอะครับผมเขาก็มีกลิ่นหอมมากแล้วคนผสมให้เข้ากันครับจากนั้นเราก็จะค่อยๆทยอยเทส่วนของเหลวนะครับผมลงในส่วนของแห้งแบ่งใส่ทีละครึ่งก็ได้ครับให้ส่วนผสมเขารวบกันเป็นก้อนให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยเทเพิ่มทยอยใส่ต่อจนหมดครับตอนนี้เชฟเพิ่มสปีดนะครับผมเป็นสปีดกลางค่อนไปทางสูงพอส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะครับเราก็ค่อยๆทยอยใส่เนยได้เลยระหว่างนี้เราก็เริ่มจับเวลาได้เลยครับผมใช้เวลาประมาณ15นาทีตอนนี้ก็ครบประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยโดเขาจะเหมือนกับว่าล่อนออกจากโถนะครับเขาก็จะไม่ติดโถแบบนี้เลยเราก็เช็คโดยการค่อยๆขึงดูนะครับผมว่าเขาสามารถขึงเป็นฟิล์มบางได้หรือเปล่าก็ถ้าเกิดขึงจนทะลุปุโปร่งเห็นนิ้วข้างใต้ก็คือโอเคแล้วประมาณนี้โอเคแล้วครับได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาออกมารวบนะครับผมให้ตึงให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้รวบก็พักไว้นะครับผมประมาณ 30-45 นาทีข้างใต้ก็ฉีดสเปรย์ไขมันนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ติดเนาะจากนั้นเอาพลาสติกฟิล์มแรปไว้นะครับผมพักเอาไว้ก่อนพักแป้งรอบแรกครับผม 30-45 นาทีครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนนี้เราก็พักแป้งครบ45 นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่ามันจะได้ยังไงบ้างวิธีการเช็คก็คือเอานิ้วจุ่มแป้งนะครับแล้วก็จิ้มไปตรงกลางเราจะรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะครับผมแล้วก็สังเกตว่ารูมันไม่รวบกลับมาเหมือนเดิมนะครับเราก็ดึงออกมาได้เลยแล้วก็คว่ำลงนะครับตบนิดนึงโรยแป้งนิดนึงนะครับผมกันติดบนโต๊ะถ้าเกิดว่าใครกลัวติดก็สามารถใช้สเปรย์น้ำมันนะครับผมฉีดให้ทั่วๆได้จากนั้นกดให้แป้งลงนะครับเราจะแบ่งให้ได้ประมาณ4ชิ้นนะครับผมชิ้นละประมาณ110 กรัมเราจะใช้2พิมพ์ได้ประมาณ2ก้อนจากนั้นเนี่ยเราก็มารวบให้เป็นวงกลมนะครับจากแป้งเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็รวบเข้าไปเก็บเข้าไปให้เป็นลักษณะวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งส่วนนี้ไว้อีกประมาณ 10-15 นาทีนะครับก็เดี๋ยวทำไปทีละก้อนรวบๆไปก่อนพักแป้งเนี่ยเราก็คลึงให้เป็นวงกลมเลยก็ได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องคลึงอีกแล้วก็เดี๋ยวคลึงเลยนะครับเราจะคลึงให้เป็นวงกลมไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีดแล้วขึ้นรูปเป็นขนมปังทรงโลฟกันแค่นี้นะครับผมจากนั้นก็ใช้ผ้านะครับผมชุบน้ำมันๆหรือว่าพลาสติกก็ได้คุมหน้าไว้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวหน้ามันแห้งคุมไว้ครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ15 นาทีเรามาเจอกันตอนนี้เชฟก็พักแป้งครบ15 นาทีนะครับ 10-15 นาทีอันนี้แล้วแต่สภาพอากาศก็ระหว่างที่เชฟพักแป้งเนี่ยเชฟก็เตรียมพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์โลฟนะครับผมขนาด6นิ้วยาว6นิ้วสูงประมาณ3นิ้วนะครับทาไขมันในพิมพ์รองไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นำแป้งออกมานะครับค่อยๆนำออกมาทีละอันนะครับเอาด้านสวย
ลงที่โต๊ะนะครับส่วนด้านที่ไม่สวยก็เอาขึ้นข้างบนโรยแป้งนิดนึงนะครับใช้ไม้รีดแป้งทาแป้งเอาไว้กันติดนะครับผมจากนั้นก็กดให้เขาแบนลงนะครับกดแล้วก็รีดให้ออกเป็นแนวยาวตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครรีดแล้วมันไม่ไปเนี่ยก็คือต้องพักแป้งเพิ่มนะครับพอยาวประมาณเกือบถึงไม้รีดแป้งนะครับเราก็รีดซ้ายขวาเลยให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าจากนั้นเราก็จะพับซ้ายขวาเข้ามาครับผมเหมือนปิดหนังสือแล้วเราก็จะกดเขาให้แบนลงอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดตรงนี้ใครกลัวติดก็สามารถเพิ่มแป้งนวลได้นะครับขนาดตรงนี้ก็คืออยู่ที่พิมพ์แล้วที่ถ้าได้ขนาดกว้างประมาณพิมพ์ของเราก็คือประมาณนี้เนี่ยพอได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วเนี่ยจะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้นะเราก็ค่อยๆม้วนเก็บเข้ามาครับพอถึงช่วงปลายก็ต้องรีดให้เขาแบนหน่อยจากนั้นก็เก็บขอบให้เรียบร้อยครับหนีบเข้าไปเขาจะได้ไม่เด้งออกมาเวลาเราอบงั้นก็นำเข้าพิมพ์ที่เราทาไขมันรอไว้แล้วนะครับก็จะได้พอดีแบบนี้ก็จะได้ขนมปังในโหล 2 พิมพ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักแป้งรอบที่2นะครับผมส่วนนี้เอาไว้อีกประมาณ 60-90 นาทีเลยเรามีจะพักนานนิดนึงให้แป้งเขาขึ้นมาถึงประมาณขอบพิมพ์นะครับแล้วเราค่อยนำเข้าอบที่ไฟ170 องศาไฟโบราณไม่ต้องเปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะครับยังไงเดี๋ยวเชฟพักให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นฟูเท่าไหร่เดี๋ยวอีกประมาณ90 นาทีมาเจอกันครับตอนนี้เชฟก็พักแป้งจนได้ที่นะครับผมก็คือใช้เวลาประมาณ75 นาทีซึ่งแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่อุณหภูมิห้องหรือว่าบ้านเรานะครับถ้าเกิดว่าร้อนก็อาจจะขึ้นเร็วหน่อยอาจจะ60 นาทีก็ได้ก็ให้ได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณเสมอพิมพ์นะครับประมาณเสมอพิมพ์จากนั้นเชฟจะนำเข้าอบนะครับผมที่ไฟประมาณ160-170 องศานะครับใช้เวลาประมาณ20 นาทีครับเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันว่าสุกแล้วมันจะเป็นยังไงตอนนี้ขนมปังก็สุกได้ที่แล้วนะครับมันก็จะฟูขึ้นมาเต็มพิมพ์แบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะนำออกจากพิมพ์ทันทีนะครับโดยการเคาะแล้วก็คว่ำออกมาได้เลยตอนนี้คือกลิ่นหอมมันพึ่งมากโอ้นิ่มมากโอเคครับตอนนี้เราก็ได้โชกุปังรสน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือกลิ่นขนมปังอบใหม่ๆกับกลิ่นน้ำผึ้งเนี่ยเข้ากันดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราพักให้หายร้อนก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยมาสไลด์กันแล้วก็ไปอบให้เป็นคริสปี้คาราเมลโทสต์กันตอนนี้ขนมปังของเราก็เย็นสนิทแล้วนะครับเรามาทำส่วนของฮันนี่บัตเตอร์กันส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ขนมปังของเรามีความกรอบแล้วก็มีความหอมอร่อยมากขึ้นนะครับเริ่มจากเนยครับวันนี้เชฟใช้เป็นเนยเค็มนะก็วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องแป๊บนึงนะครับผมให้เขานิ่มลงหน่อยมันจะได้ตีง่ายขึ้นนะครับใช้หัวตีตะก้อตีให้เขาเนียนเข้าหากันจากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายครับที่เขาขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราจะปาดน้ำผึ้งของเราลงไปนะครับซึ่งวันนี้เชฟใช้เป็นน้ำผึ้งตาบีเลิฟเอาไปแช่เย็นเอาไว้หน่อยนะครับผมพอแช่เย็นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความข้นแล้วก็เหนียวขึ้นแบบนี้จะทำให้เนยของเรานะครับผมไม่ละลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะปาดได้ง่ายขึ้นด้วยจากนั้นก็ตีผสมให้เข้ากันครับโอเคจะสังเกตว่าสีอ่อนลงแล้วก็เหมือนเนื้อเบาขึ้นนะครับคือน้ำตาลมันไม่ละลายนะสูตรนี้เพราะว่าเราต้องการให้มีความกรอบๆของน้ำตาลด้านนอกด้วยก็ได้เนื้อประมาณนี้นะครับพอเราได้เนื้อประมาณนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำมาปาดบนขนมปังกันแล้วก็นำไปอบให้กรอบกันอีกครั้งตอนนี้เราก็ได้ฮันนี่บัตเตอร์นะครับผมแล้วก็ขนมปังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นแล้วก็ทาเนยกันนะครับแบ่งครึ่งก่อนตรงนี้เราก็จะแบ่งอีกครึ่งนึงนะครับเพราะฉะนั้น1โหลจะได้4ชิ้นซึ่งการแบ่งครึ่งตรงนี้เนี่ยด้านข้างเขาก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นเปลือกของมันนะครับถ้าเกิดตรงนี้ใครไม่ชอบก็สามารถที่จะสไลด์ออกได้อีกนะครับเราจะได้ทาเนยแล้วมันจะได้ซึมลงไปในเนื้อได้เยอะขึ้นแต่อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับจะหั่นทิ้งหรือไม่หั่นทิ้งก็ได้ตรงนี้จริงๆแล้วเราสามารถทานแบบนี้ก็ได้นะครับคือตรงนี้ก็ได้กลิ่นหอมของน้ำผึ้งแล้วก็มีความอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าความพิเศษของเมนูนี้ก็คือเชฟจะทาเป็นเนยกรอบนะครับผมโดยน้ำผึ้งแบบกรอบๆก็คือเราจะทาเนยที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี่แหละความหนาก็คือไม่ต้องหนามากนะครับผมประมาณกลางๆก็พอหรือว่าใครชอบหนาๆก็ได้เลยทาไปนะครับเราจะทา2ด้านเลยความหนาก็คือตามที่เราต้องการได้นะครับพอครบ2ด้านแล้วเนี่ยเราจะชุบน้ำตาลนะครับก็คือเอาน้ำตาลมาชุบลงไปแบบนี้ไม่ต้องกลัวหวานนะครับผมว่าสูตรนี้มันไม่ค่อยหวานหรอกคือมันดูเหมือนว่ามันน่าจะหวานแน่ๆเลยแต่ว่าพอทำออกมาแล้วมันไม่ได้หวานมากนะครับเพราะว่าขนมปังเนี่ย
เขามีความหอมน้ำผึ้งแต่ว่าไม่ได้มีความหวานเป็นน้ำผึ้งเป็นพิเศษนะครับเขาจะมีความหอมมากกว่าตรงนี้ใครอยากใช้กระทะปิ้งก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเชฟทำหลายชิ้นเนาะมันจะใช้เวลานานก็เลยใช้วิธีการอบนี่แหละง่ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็วอร์มเตาอบไว้นะครับที่อุณหภูมิ180องศาไฟบนล่างนะครับผมถ้ามีพัดลมก็เปิดพัดลมได้เลยไม่มีพัดลมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเชฟจะทาไปเรื่อยๆนะครับจะใช้เวลาอบประมาณ10นาทีนะครับผม10นาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าใครชอบสีเข้มๆแล้วก็ชอบกรอบๆนะจริงกินแค่นี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็คือขนมปังเนยนุ่มโอเคเดี๋ยวเชฟจะอบ4ชิ้นก่อนนะครับจับเวลารอบแรกครับผม5นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับถ้าเกิดสีได้ที่แล้วเราก็จะพลิกด้านมันตอนนี้ก็ประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะพลิกด้านมันสักหน่อยจะสังเกตว่าเนยมันก็ละลายแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นคาราเมลปุดๆเลยเราก็จะพลิกด้านเขานะครับสีน่ากินมากแล้วก็อบต่ออีกนะครับผม5นาทีจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะพักให้หายร้อนบนตะแกรงนะครับเขาก็จะกรอบมากขึ้นรีบเอาออกก่อนที่มันจะเย็นนะเพราะว่าเดี๋ยวคาราเมลที่มันละลายออกมาตรงนี้เนี่ยมันจะติดถาดซะก่อนสีสวยน่ากินมากแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากจะสังเกตว่าแค่เสียงก็คือกรอบมากแล้วนะครับตอนนี้ก็พักให้เย็นสนิทนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะทานแบบนี้ก็ได้นะครับตักไอติม1ลูกแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ฮันนี่โคมหรือว่าลวงผึ้งก็ได้นะครับหรือว่าทานเปล่าๆก็ได้ไงเดี๋ยวเชฟชิมให้ดูก่อนตอนนี้ก็คือกรอบมากนะครับผมแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากตรงกลางเขาก็ยังมีความนุ่มๆอยู่นะครับเราสามารถทานคู่กับครีมก็ได้แต่ว่าในเวอร์ชันของเชฟเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวเชฟจะทำไส้ให้ด้วยนะครับผมไส้ตรงนี้ก็คือจะเป็นวิปครีมฮันนี่นะครับผมหรือวิปครีมน้ำผึ้งนั่นเองเดี๋ยวพักส่วนนี้ไปข้างๆก่อนแล้วเรามาเตรียมส่วนของไส้กันในส่วนของไส้นะครับเชฟจะใช้วิปครีมตีกับน้ำผึ้งดอกลำไยเกรดพรีเมียมตา B Love นะครับความหวานจริงๆเนี่ยก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับผมชอบหวานมากหวานน้อยแต่เชฟจะเอาแค่กลิ่นหอมๆแล้วก็ความมันๆจากวิปครีมจางๆก็พอตีให้ขึ้นฟูครับผมตั้งยอดไปเลยส่วนของไส้เป็นออปชั่นอลนะครับจะไม่ใส่ก็ได้ส่วนของไส้ก็ตีให้ขึ้นฟูตั้งยอดแข็งไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ถุงบีบรอไว้ตอนนี้เราก็ได้ไส้แล้วนะครับแล้วขนมปังของเราก็เย็นสนิทแล้วด้วยเดี๋ยวเชฟจะใส่ไส้นะครับก็คือเชฟจะหั่นฉลับแบบนี้เฉียงๆแบบนี้นะครับเปิดผิวด้านบนออกนิดนึงแล้วก็เจาะไปตรงกลางแบบนี้นะครับตรงนี้ต้องให้แน่ใจนะว่าตรงกลางเนี่ยมันหายร้อนแล้วนะเราถึงใส่ไส้ได้เป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นรูอยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาหัวบีบใส่ไส้ลงไปเลยปื้ดจากนั้นเราจะตกแต่งด้านบนนะครับผมด้วยวิปครีมอีกนิดนึงจากนั้นนะครับเดี๋ยวเชฟจะตกแต่งโดยใช้ฮันนี่โคมนะครับหรือว่าลวงผึ้งนั่นเองก็มี2ขนาดนะครับเดี๋ยวนี้เชฟใช้เป็นแบบกระป๋องนะซึ่งเขาก็ซีลมาเป็นอย่างดีนะครับลักษณะของตัวรวงผึ้งเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งนี่แหละครับผมซึ่งผึ้งงานเนี่ยเขาก็ใช้ไข่ผึ้งนะครับมาสร้างเป็นรวงผึ้งเพื่อเอาไว้เก็บสะสมน้ำผึ้งนั่นเองซึ่งน้ำผึ้งตาบีเลียตรงนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำผึ้งแท้ที่มาจากธรรมชาติ 100% นะครับเราก็สามารถทานสดๆได้เลยน้ำผึ้งตัวนี้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมากกว่าตัวอื่นเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวเชฟจะหั่นเป็น6นี้นะครับกลิ่นหอมมากน้ำผึ้งตรงนี้ก็คือเอาไปทำขนมได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเชฟจะเอาแค่รวงผึ้งออกมาเพื่อตกแต่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำผึ้งที่มาจากธรรมชาติแท้ๆ 100% นะครับสามารถทานสดๆได้เลยหรือว่าเอามาตกแต่งขนมและเครื่องดื่มเนี่ยรับรองว่าเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มความอร่อยให้กับตัวขนมเราได้แน่นอนเท็กเจอร์เขาจะคล้ายๆกับหมักฝรั่งคือเวลาเราเคี้ยวนะครับผมแล้วก็ทานคู่กับขนมปังกรอบๆหรือว่าครีมนุ่มๆรับรองว่าอร่อยมากแน่นอนสามารถสั่งซื้อได้ที่หยก intertrade นะครับ .co.th เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนู crispy honey toast ครับ